ครับฝนตกเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันลมแรงมากถ่ายไม่ทันคือถ่ายแล้วแหละแต่ว่ามันไม่เก็บไว้ถ่ายแล้วแต่อาจจะแบบมันหลุดสัญญาณไม่มีครับเมื่อกี้ลมแรงมากโหลมแรงคุณโอ้โหลมแรงมากครับจังหวะนี้ลมโคตรแรงเลยครับโอ้โหโคตรแรงครับลมแรงมากครับแรงสุดในโลกเลยครับอุ้ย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 ฝนตกหนักมากครับเมื่อกี้ลมแรงมากแต่ถ่ายไม่ทันครับแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูตอนที่ฝนหยุดกันนะครับเพราะตอนนี้ลมแรงมาก